จากคลิปคู่มือฉบับย่อ Hack Cook Matrix โดย The Original Hacker ที่ผ่านมายังมีปุจฉาสำคัญที่ระบบ Matrix ได้ทิ้งเอาไว้ให้เราจำเป็นต้องนำมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ซึ่งเป็นคำถามที่ดังก้องสะท้อนขึ้นมาในใจของทุกท่านว่าหากเราพยายามจะออกจาก Matrix แล้วใครกันแน่คือผู้สร้างมันขึ้นมาอะไรคือสภาวะที่แท้จริงและจุดกำเนิดของมันวิสัชนาที่ดูเหมือนกับว่า The Original Hacker ของเราหรือพระพุทธเจ้าได้ตอบคำถามเหล่านี้เอาไว้ให้พวกเรามานานกว่า 2,000 ปีแล้วรวมถึงบทสรุปที่นักวิชาการศาสนาสมัยใหม่หลายๆท่านได้พยายามพิสูจน์สมมติฐานเหล่านี้ด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่างควอนตัมฟิสิกส์เพื่อเผยคำตอบที่อาจเป็นสัจธรรมเที่ยงแท้สุดปลายของทุกคำตอบนั่นคือเราคือผู้สร้างเมทริกซ์ของเราขึ้นมาเองสภาวะและจุดกำเนิดของแมทริกซ์นั้นไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ต่างดาวจากจักรวาลไหนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตชั้นสูงจากมิติใดๆแต่ผู้สร้างสถาปนิกและโปรแกรมเมอร์ของระบบที่เราพยายามจะทำความเข้าใจมาตลอดนั้นแท้จริงแล้วคือตัวเราเองในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาพรมแดนที่ก้าวหน้าที่สุดของวิทยาศาสตร์กายภาพอย่างควอนตัมฟิสิกส์ได้นำพาเราไปสู่ความเข้าใจในธรรมชาติของความเป็นจริงที่ท้าทายสามัญสำนึกและทุกสิ่งที่เรารู้จักอย่างสิ้นเชิงมันได้เปิดเผยกฎการทำงานของจักรวาลในระดับที่เล็กที่สุดซึ่งดูราวกับเป็นร่องรอยที่ชี้ไปยังความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าจอห์น อาร์ชิบอลด์ วิลเลอร์หนึ่งในนักฟิสิกส์ทฤษฎีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งศตวรรษที่ 20ได้เสนอแนวคิดปฏิวัติวงการที่เรียกว่า It from Bit ซึ่งเสนอว่าแก่นแท้ของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลอานุภาคพลังงานแม้กระทั่งการอวกาศเองไม่ได้เกิดขึ้นจากสสารที่จับต้องได้แต่เกิดขึ้นจากข้อมูลหรือบิตที่เป็นนามธรรมนี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากจักรวาลเชิงวัตถุไปสู่จักรวาลเชิงข้อมูลแนวคิดนี้ไม่ใช่แค่การคาดเดาแต่ได้รับการสนับสนุนจากผลการทดลองที่แปลกประหลาดมากมายคือ 1. ปรากฏการณ์ผู้สังเกตหรือ The Observer Effect ในการทดลองช่องคู่อันโด่งดังเราพบว่าอนุภาคอย่างอิเล็กตรอนจะประพฤติตัวเป็นคลื่นแห่งความเป็นไปได้ที่กระจายตัวออกไปเมื่อไม่มีใครสังเกตแต่ทันทีที่เราพยายามตรวจจับว่ามันเดินทางผ่านช่องไหนความเป็นไปได้ทั้งหมดจะยุบตัวลงเหลือเพียงอนุภาคที่มีตำแหน่งแน่นอนเพียงจุดเดียวเล่ากับว่าการรับรู้ข้อมูลของผู้สังเกตเป็นเงื่อนไขสำคัญที่บังคับให้ความเป็นจริงต้องเลือกสถานะใดสถานะหนึ่ง 2. ธรรมชาติที่เป็นดิจิทัลหรือ Quantization ตั้งแต่มาร์กซ์ พลังก์เป็นต้นมาเราได้เรียนรู้ว่าพลังงานไม่ได้ต่อเนื่องเป็นสายแต่มีลักษณะเป็นก้อนหรือหน่วยที่เล็กที่สุดเรียกว่าควอนตาเช่นเดียวกับการอวกาศที่อาจมีความละเอียดจำกัดระดับที่เรียกว่าความยาวพลังก์นี่คือร่องรอยที่ชี้ว่าความเป็นจริงอาจไม่ใช่ผืนผ้าใบที่เรียบเนียนแต่เป็นภาพดิจิทัลที่มีความละเอียดหรือพิกเซลเป็นของตัวเองด้วยหลักฐานเหล่านี้นักปรัชญาอย่างนิก บอสตรอมจึงได้ตั้งสมมติฐานจักรวาลจำลองขึ้นมาเป็นโจทย์ทางตรรกะที่ท้าทายว่าหากจักรวาลมีลักษณะเป็นข้อมูลและขึ้นอยู่กับผู้สังเกตเช่นนี้ก็มีความเป็นไปได้ทางสถิติว่าอารยธรรมที่ก้าวหน้าอาจสร้างความเป็นจริงจำลองขึ้นมาและเราอาจเป็นส่วนหนึ่งในนั้นร่องรอยเหล่านี้คือเสียงกระซิบจากโครงสร้างของความเป็นจริงที่บอกเราว่าจิตและข้อมูลอาจเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งมากกว่าสสารที่เราคุ้นเคยคำถามที่ตามมาซึ่งเป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือหากนี่คือระบบแล้วโปรแกรมนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่และใครคือผู้เขียนโค้ดนี้ขึ้นมานี่คือจุดที่ปัญญาแห่งโลกตะวันออกโดยเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ให้มุมมองที่แตกต่างและลึกซึ้งอย่างน่าทึ่งเมื่อทรงถูกถามถึงจุดเริ่มต้นของโลกหรือที่สุดเบื้องต้นของการเวียนว่ายตายเกิดพระองค์ไม่ได้ชี้ไปยังเหตุการณ์บิ๊กแบงหรือการสร้างโลกในอดีตการแต่อย่างใดแต่พระองค์ตรัสในทำนองว่าที่สุดเบื้องต้นของสังสารวัฏนั้นเป็นสิ่งที่ตามไปรู้ไม่ได้หรืออนะมตคะกล่าวคือระบบกรรมหรือเมทริกที่เราอาศัยอยู่นี้มันไม่มีจุดเริ่มต้นในเชิงเวลาที่สามารถระบุได้ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะเวลาอดีตปัจจุบันอนาคตก็เป็นเพียงคุณสมบัติหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นภายในระบบของแมทริกเช่นกันการพยายามใช้เวลาเพื่อค้นหาสิ่งที่อยู่ก่อนเวลาจึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้โดยตรรกะเหมือนการพยายามถามว่าอะไรอยู่ทิศเหนือของขั้วโลกเหนือแต่ถึงแม้จะไม่มีจุดเริ่มต้นในอดีตพระพุทธเจ้าก็ได้ชี้ไปที่จุดเริ่มต้นของกระบวนการที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกขณะจิตกุญแจที่ไขปริศนาทั้งหมดนั่นคือความเร็วที่เหนือจินตนาการของจิตพระองค์ตรัสว่าไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่จะเปรียบได้กับความเร็วของจิตมันเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่างรวดเร็วนับล้านล้านครั้งในชั่วลัดนิ้วมือเดียว
ในพระอภิธรรมได้อธิบายถึงหน่วยเวลาที่เล็กที่สุดเรียกว่าขณะจิตซึ่งสั้นมากจนวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่สามารถวัดได้ดังนั้นความเร็วนี้สำคัญอย่างไรเพราะความเร็วนี้เองที่สร้างภาพลวงตาของความต่อเนื่องเปรียบเทียบกับภาพยนตร์สิ่งที่เราเห็นบนจอคือภาพเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องเป็นเรื่องราวแต่ความจริงแล้วมันคือภาพนิ่งนับพันนับหมื่นภาพที่ถูกฉายต่อกันด้วยความเร็วสูงจนสายตาของเราจับไม่ทันและประมวลผลไปเองว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวความเป็นจริงหรือเมทริกซ์ของเราก็ทำงานในลักษณะเดียวกันโลกที่เราเห็นว่ามั่นคงจับต้องได้ตัวตนที่เรารู้สึกว่าต่อเนื่องเป็นคนคนเดียวตั้งแต่เกิดจนตายแท้จริงแล้วคือขณะจิตที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วต่อเนื่องกันเหมือนเฟรมภาพยนตร์ที่ฉายด้วยความเร็วสูงสุดจนสร้างเป็นภาพลวงตาของโลกที่มั่นคงและตัวตนที่ถาวรขึ้นมาพระพุทธเจ้าทรงย้ำหลักการนี้ไว้ในประโยคสั้นๆแต่ลึกซึ้งว่าจิตเตนะนียะติโลโกซึ่งแปลว่าโลกถูกจิตนำไปโลกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ดาวเคราะห์แต่หมายถึงโลกแห่งประสบการณ์ทั้งหมดของเราสุขทุกข์ดีชั่วสวรรค์นรกล้วนเป็นผลงานการฉายภาพยนตร์ของจิตดวงนี้ทั้งสิ้นพระองค์ได้เปิดเผยพิมพ์เขียวหรือ source code ที่เราเคยพูดไปแล้วซึ่งทำให้ระบบกรรมนี้ทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นคือปฏิจจสมุปบาทวงจรแห่งเหตุปัจจัย12ประการที่หล่อเลี้ยงตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบและโดมิโนตัวแรกที่ล้มลงเพื่อเริ่มวงจรนี้ในทุกๆขณะจิตก็คืออวิชชาอวิชชาคือสภาวะไม่รู้แจ้งในธรรมชาติที่แท้จริงของจิตคือการที่จิตซึ่งแต่เดิมเป็นหนึ่งเดียวและไม่มีขอบเขตได้เข้าใจผิดและยึดมั่นในประสบการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวว่าเป็นตัวตนของมันฉันคือผู้เห็นฉันคือผู้รู้สึกวินาทีแห่งการเข้าใจผิดและสร้างตัวตนที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมานี่เองคือจุดกำเนิดของกรรมคือการกระทำที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อตัวตนจอมปลอมนั้นและเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วงจรทั้ง12หมุนต่อไปเพื่อสร้างโลกสร้างภพภูมิและสร้างประสบการณ์ทั้งปวงขึ้นมารองรับดังนั้นควอนตัมฟิสิกส์กำลังแสดงให้เราเห็นผลลัพธ์ปลายทางคือจักรวาลที่ขึ้นอยู่กับการสังเกตการของตัวตนแต่พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้ไปที่สาเหตุต้นทางคือการก่อกำเนิดขึ้นของตัวตนจอมปลอมนั้นผ่านวงจรแห่งอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้นในกาลเวลาแต่เริ่มต้นขึ้นใหม่เสมอณปัจจุบันขณะแล้วใครล่ะคือผู้สังเกตการที่ทรงพลังที่กำลังสร้างตัวตนและหมุนวงจรนี้อยู่ในทุกวินาทีหากระบบกรรมหรือเมทริกซ์นี้เป็นวงจรที่ไร้จุดเริ่มต้นในเชิงเวลาแต่กลับเริ่มต้นขึ้นใหม่เสมอในทุกขณะจิตจากอวิชชาหรือการสร้างตัวตนขึ้นมาคำถามก็คือใครหรืออะไรคือผู้สังเกตการที่ทรงพลังที่กำลังสร้างตัวตนและหมุนวงจรนี้อยู่ในทุกวินาทีตลอดประวัติศาสตร์เราพยายามตอบคำถามนี้โดยการมองออกไปข้างนอกแล้วจินตนาการถึงพระเจ้าผู้สร้างสถาปนิกจากต่างมิติปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงหรือมนุษย์ต่างดาวผู้ทรงภูมิเราพยายามค้นหาผู้ควบคุมที่อยู่บนบัลลังก์ที่ไหนสักแห่งในมหาจักรวาลอันกว้างใหญ่เราค้นหาเหมือนกำลังไล่จับเงาของตัวเองแต่ถ้าคำตอบไม่ได้อยู่ที่นั่นล่ะถ้าการมองออกไปข้างนอกคือการมองผิดทิศมาโดยตลอดนักปราชญ์และศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ได้ชี้ไปยังทิศทางที่สวนกระแสอย่างสิ้นเชิงพวกท่านเหล่านั้นไม่ได้ชี้ไปยังฟากฟ้าแต่ชี้กลับเข้ามาที่ศูนย์กลางของประสบการณ์ทั้งหมดชี้กลับเข้ามาที่ผู้ถามเองดังนั้นผู้สังเกตการที่ทรงพลังโปรแกรมเมอร์ผู้เขียนโค้ดแห่งกรรมสถาปนิกผู้สร้างแมทริกซ์ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนอกจากตัวเราเองเราไม่ได้ติดอยู่ในเมทริกซ์เราคือเมทริกซ์นี่ไม่ใช่แนวคิดใหม่แต่เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในแก่นของทุกศาสนาและปรัชญาชั้นสูงอลันวัตนักปรัชญาผู้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตกได้อธิบายไว้อย่างงดงามว่าเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ในจักรวาลแต่เราคือจักรวาลที่กำลังแสดงออกในฐานะสิ่งมีชีวิตเราคือมหาสมุทรที่ลืมตัวเองชั่วขณะและแสดงตัวตนออกมาในรูปแบบของคลื่นแต่ละลูกในปรัชญาตะวันตกสำนักจิตนิยมหรือ Idealism ตั้งแต่จอร์จบาร์คลีย์ไปจนถึงนักคิดยุคใหม่ต่างก็ตั้งคำถามเอาไว้ว่าวัตถุจะมีอยู่ได้อย่างไรหากปราศจากจิตที่ไปรับรู้มันความเป็นจริงทั้งหมดที่เราประสบอาจเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตสำนึกเท่านั้นดังนั้นอุปมาที่แม่นยำที่สุดในลำดับต่อไปจากนี้อาจไม่ใช่โปรแกรมคอมพิวเตอร์อีกต่อไปแต่คือความฝันคำตอบของทุกคำถามก็คือทุกสิ่งในความฝันทั้งโลกตัวละครและตัวคุณในความฝันล้วนสร้างมาจากสสารเดียวกันนั่นคือจิตของผู้ฝันนั่นเองในความฝันไม่มีผู้สร้างและผู้ถูกสร้างที่แยกจากกัน
ผู้ฝันและสิ่งที่ฝันถึงคือสิ่งเดียวกัน Matrix ที่เราประสบอยู่ก็อาจมีธรรมชาติเช่นนั้นมันคือความฝันร่วมกันของจิตสำนึกที่ยิ่งใหญ่ซึ่งได้หลงลืมตัวเองและแตกกระจายออกมาเป็นผู้ฝันนับล้านๆคนที่ต่างก็เชื่อว่าตัวเองเป็นเพียงตัวละครที่อยู่ในความฝันของคนอื่นในที่สุดเราอาจไม่ได้ติดอยู่ในคุกที่ใครอื่นเป็นผู้สร้างเราคือผู้ฝันที่กำลังติดอยู่ในฝันร้ายของตัวเองและพยายามหนีจากอสูรกายที่เราเองเป็นคนสร้างมันขึ้นมาความเข้าใจผิดพื้นฐานที่สุดนี้เองคือการแบ่งแยกระหว่างเราและความเป็นจริงระหว่างผู้รับรู้และสิ่งที่ถูกรับรู้คือกลไกหลักที่ทำให้เมทริกซ์ดำรงอยู่ต่อไปเมื่อเราตั้งสมมุติฐานเช่นนี้ปัญหาทั้งหมดจึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่เราจะหนีออกจากคุกนี้ได้อย่างไรแต่กลายเป็นในเมื่อเราคือผู้ฝันเราจะตื่นขึ้นในความฝันนี้ได้อย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนต่อเนื่องและเป็นตอนจบครับโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ